สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในรายการ MM เว้นวรรค MM นะครับนี่ก็คือหมาของผมไม่ใช่ครับหมาของเจ้านายก็4 ตัวตัวที่1มาก่อนเพื่อนนะครับชื่อปลาวานแล้วก็ตัวที่2นี่ตัวนี้นี่ชื่อปลาเก๋าครับตัวที่3นี่ตัวผู้ครับพ่อลืมบอกตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ก็เมียตัวเมียนี่ตัวผู้ชื่อฉลามตัวนี้ตัวลูกจิ้งหรีดครับตัวเมียเหมือนกันครับอันนี้ตัวนี้ชอบเล่นครับเล่นหน่อยจับมือหน่อยขอมือหน่อยจิ้งหรีดฉลาดเดี๋ยวเราจะเล่นบอลกับหมาตัวนี้มันชอบเล่นบอลนะมาแล้วดูท่าทางครับเฮ้ยมาแย่งแล้วดูหมาตอนแรกยังไม่ตอบสนองตอนนี้เตะบอลแล้วฉลามใจเย็นนี่ครับดูท่าทางครับนี่ครับดูท่าทางครับท่านผู้ชมนี่ก็คือท่าทางของหมานะครับนี่คือตัวผู้ชอบเล่นบอลดูนุ่งครับท่านผู้ชมนี่อย่าเล่นโทษทีเก๋าฉลามมันเตะเอาลูกบอลมันนี่ไงท่านผู้ชมดูไปดูแล้วนี่ดูนิสัยชอบเล่นบอลผมขอจบรายการเพียงเท่านี้อย่าเกือบลืมแล้วถ้าใครรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบายหน่อย